GMMTV Protein School Tour 2025 เปลี่ยนทีมให้เป็นโปรทีนกับซีทวีนันท์พลังของการเป็นคนน่ารัก สวัสดีครับน้องๆนักเรียนโรงเรียนปทุมวิไลแนะนำก่อนพี่ชื่อพี่ซีนะครับวันนี้เนี่ยก็พี่มีหัวข้อจะมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับพลังของการเป็นคนน่ารักไหนพี่ขอดูมือหน่อยว่าใครรู้สึกว่าตัวเองน่ารักมั่งน่ารักมั่งมีไหมขอดูมือหน่อยค่ะมีไหมแต่ที่พี่บอกน่ารักเนี่ยไม่ใช่เรื่องหน้าตานะแต่เป็นเรื่องการไปเจอใครแล้วก็มีแต่คนรักแต่ก่อนเนี่ยพี่ไม่ใช่คนที่น่ารักเท่าไหร่พี่ค่อนข้างดื้อถ้าย้อนกลับไปช่วงวัยเดียวกับน้องๆเนี่ยพี่มีความคิดที่เรียกว่าความดื้อเนี่ยมันเท่ากับความเท่มันดื้อมันเท่แบบเป็นการยอมรับด้วยในสังคมแบบช่วงวัยนั้นนะเราก็คิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เฮ้ยทำให้เรามีคนยอมรับมีคนแบบให้เกียรติเราแล้วเราก็เลยแบบย้ายไปอยู่กับแก๊งเพื่อนที่ค่อนข้างเกเรจำได้ว่าช่วงนั้นคือไม่ค่อยฟังที่บ้านไม่ค่อยฟังคุณครูคือส่วนใหญ่ก็จะทำผิดกฎแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาทุกคนก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีตอนนั้นพี่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เราคิดว่าหรือว่าเราต้องเพิ่มความเกเรขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนอัพเลเวลขึ้นเรื่อยๆเหมือนเล่นเกมสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่พี่เริ่มไม่ไหวกับพี่แล้วเพราะว่าอาจารย์เขาเรียกเข้ามาแบบเข้ามาคุยบ่อยจนคุณพ่อคุณแม่อัญเชิญพี่จากโรงเรียนเก่านะครับย้ายไปโรงเรียนใหม่แทนซึ่งพี่เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วคือแต่ก่อนพี่ตกเกือบทุกวิชาโดยเฉพาะภาษาไทยพี่จะโอ้โหจำได้ว่าตกบ่อยมากๆแล้วก็ต้องไปซ่อมแต่เชื่อไหมพี่ย้ายไปโรงเรียนใหม่เนี่ยไม่มีใครสอบตกเลยนะมีแค่พี่กับเพื่อนพี่ที่ย้ายมาจากโรงเรียนไทยเนี่ย2 คนที่สอบตกพี่เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราละอายใจแล้วเพราะเวลามันจะประกาศผลการเรียนทีนึงอ่ะเขาจะแปะเหมือนเป็นโปสเตอร์อ่ะว่าใครสอบผ่านบ้างแล้วชื่อพี่ก็จะเป็นชื่อที่แบบขึ้นสีแดงตลอดเวลาเพราะว่าหลังท้ายตลอดเราก็เหมือนมีความคิดแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเป็นจุดเปลี่ยนที่คิดว่าเฮ้ยเราต้องตั้งใจเรียนขึ้นพอเรารู้สึกเราไม่อยากอายเพราะอาจารย์เขาก็แบบดุเราบ่อยจนสุดท้ายพี่ก็พยายามจนเรียนจนเข้ามาจนข้ามมาห้อง2ได้น้องบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันนิดเดียวเองแต่สำหรับพี่อ่ะมันยากมากๆเพราะพี่ไม่ใช่คนเรียนเก่งและอีก1จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือน้องๆรู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นนักกีฬาก็ไหนน้องๆเล่นแบดกันบ้างไหมครับเล่นเหรอตอนนั้นพี่จำได้พี่เจอโค้ชนักแบดทีมชาติเอาจริงๆเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยสำหรับพี่เป็นตัวอย่างที่น่ารักคือพี่คิดว่าคนที่เก่งขนาดนี้มันไม่ต้องเชื่อคนอื่นก็ได้ถ้าความคิดพี่ในตอนนั้นอ่ะอาจจะแบบโหเราอ่ะถ้าใช้คำพูดคือแต่เขากลับไม่ทำแบบนั้นเขาแบบคือเฟรนลี่ค่อยๆคุยกับคนอื่นใจดีคือมีอะไรก็แบบช่วยเหลืออยู่ตลอดแล้วมันเป็นสิ่งที่พี่แบบเห็นได้ชัดมากๆเลยคือเวลาโค้ชพี่เนี่ยแบบมีปัญหาอะไรคือก็จะมีคนแบบคอยโอบรับคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจให้ถ้าเปรียบเปรยก็คือแบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พอพี่เห็นแบบนั้นพี่ก็เลยลองเอามาปรับแล้วก็พัฒนากับตัวเองพอช่วงแรกเราพัฒนาแล้วก็พยายามเป็นคนที่น่ารักขึ้นสิ่งที่ได้กลับมาคือเราได้เพื่อนเราได้มิตรภาพมันทำให้พี่คิดกับตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดมาตลอดว่าเป็นความดื้อเกเรเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยนี่หว่ามันส่งผลไม่ดีด้วยซ้ำคือทำให้คนอื่นไม่กล้าเข้ามาเล่นกับเราไม่กล้าคุยกับเราด้วยมันเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่าถ้าพี่ย้อนกลับไปพี่คงไม่ทำการที่มีคนรักมากๆเนี่ยพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆพี่รู้สึกว่าเราไปที่สนามแบดหรือว่าที่ทำงานก็จะมีแต่คนแบบคอยเอ็นดูเราคอยช่วยเหลือเรามันก็เป็นสิ่งที่อบอุ่นมากๆที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเอาจริงๆทุกวันนี้ในชีวิตพี่ยึดหลักแบบนี้คือ
เหมือนพี่ผ่านช่วงเวลาตั้งแต่อายุ 15 จนถึงตอนนี้อายุ26 ขวบแล้ว ก็ 10 กว่าปี พี่ได้แก่นแท้ของมันคือสิ่งที่เราจะเป็นคนน่ารักในสังคมนะครับคือหนึ่งเลย ความจริงใจ การเคารพคนอื่น การให้เกียรติคนอื่น กล้าที่จะขอโทษ กล้าที่จะขอบคุณคนอื่น5 สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิต และความน่ารักเนี้ยพี่เชื่อว่ามันส่งผลดีกับทุกๆคน ไม่ว่าจากใครก็ตามหรือคนรอบข้าง ความแบบเสมอต้นเสมอปลาย เพราะสิ่งเหล่านี้คือมันไม่ได้ทำแล้วเราจะเห็นผลได้เลย มันใช้ระยะเวลา ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนะครับ อยากจะขออวยพรให้น้องๆนะครับ น้องๆทุกคนพี่ไม่ใช่พระครับไม่ต้องยกมือไหว้ครับ ไม่ใช่พระครับอยากอวยพรให้น้องๆทุกคนนะครับ มีแต่ความสุข แล้วก็มีแต่คนรักคนเอ็นดู อาจารย์เห็นก็คอยช่วยเหลือนะครับ พี่เชื่อว่าความมีน้ำใจการใส่ใจคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนที่น่ารักขึ้น ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ